สวัสดีครับครูสังอินดีนำเสนอเมนูวันพ่อนะครับต้มยำทะเลรวมมิตรหม้อไฟนะครับวิธีการนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมบุกนะครับหอมหัวใหญ่นะครับนอต้มยำนะครับเกลือนะครับลงไปนะครับตั้งไฟให้เดือดนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับกับเอามะขามเปียกนะครับตามด้วยพริกนะครับมักเผ็ดกับใส่หลายบ่มักเผ็ดกับใส่หน่อยนะครับนี่เลยพริกเผาตาแม่ประนอมรสต้มยำนะครับอันนี้ถ้าใส่หลายก็จะเฮ็ดให้น้ำข้นนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับนำวัตถุดิบนะครับของเฮาบ่ว่าจะเป็นปลาหมึกนะครับหอยแมงภูปลาดอลลี่นะครับกุ้งนะครับผมจะนำลงลวกหรือว่าต้มให้พอดีสุกนะครับจะแยกน้ำนะครับในขณะเดียวกันกับเอาเห็ดนะครับที่เราเตรียมไว้ลงนะครับมะเขือเทศนะครับลงแยกน้ำนะครับวิธีนี้นะครับปลาหมึกลงลวกนะครับลวกพอดีสุกนะครับวิธีนี้นะครับจะเฮ็ดให้ปลาหมึกกุ้งเฮาบ่หดนะครับถ้าเฮาลงต้มพร้อมกันจะเฮ็ดให้วัตถุดิบของเฮานะครับหดแล้วก็รสชาติก็จะเสียไปนะครับขั้นตอนต่อไปนำคาร์เนชั่นนะครับคาร์เนชั่นทำเพื่อให้น้ำข้นมากยิ่งขึ้นนะครับได้รสชาติที่กลมกล่อมได้น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็จัดวัตถุดิบเฮาลงหม้อไฟเลยนะครับตามด้วยตักน้ำซุปนะครับลงเป็นอันเสร็จสิ้นครับผม